แจ้งกำหนดการพอสังเกตนะครับให้ครูบาอาจารย์และญาติโยมที่มาร่วมพิธีทราบเมื่อทุกท่านมาพร้อมแล้วนะครับก็จะได้ไหว้พระรับศีลนะครับแล้วก็นิมนต์ครูอาจารย์ขึ้นมาข้างหน้าให้เต็มเลยนะครับข้างหน้ายังว่างเยอะครับเดินตรงมาเลยครับท่านที่ยังไม่มีที่นั่งครับอาสนะข้างหน้าว่างเยอะเลยนะครับกราบนิมนต์ครับคณะสงฆ์วัดบ้านโตบ่อทั้งหมดมาด้วยกัน90 กว่ารูปแม่จีญาติโยมมาร่วมฉลองศาลาสาธารณมหาเถระ80 ปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อและนอกจากนั้นเราร่วมกันฉลองอายุและนมงคล56 ปีของพระครูภาวนาสิริภาวนาภิรมย์และตลอดร่วมบุญทุกอย่างมีการเททองหล่อพระพุทธเมตตาตลอดถวายพระทหารเป็นต้นกับทุกรูปและทุกท่านทุกคนที่ร่วมสาธุโมทนากันพระสงฆ์และญาติโยมวัดโตบ่อ5919 บาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวัชรธรรมโสพลที่ปรึกษาเจ้าภาพคือเป็นบ้านของเราได้ร่วมทำบุญเป็นปัจจัยเป็นเงินสาธุการพร้อมกันสองสาม สาธุวันนี้วันพระราชบัญญัติเข้ามาที่เริ่มที่เป็น กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่านนะครับได้ขยับขึ้นมานั่งที่อาสนะที่ปูไว้นะครับอาสนะสีเขียวให้เต็มพื้นที่นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ว่างมันเยอะขยับมาข้างหน้านะครับกราบนิมนต์ครับ ส
ทราบกันดีครับว่าศาลาแห่งนี้นะครับศาลาการสตรีสารธรรมเถระนะครับถือเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนาในบ้านในอนาคตที่แห่งนี้เกิดจากพลังศรัทธาเกิดแรงบันดาลใจร่วมกันที่จะสานปณิธานจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ว่าเราจะต้องมีที่รองรับพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาได้มาประพฤติปฏิบัติร่วมกันในแนวทางเดียวกันในการที่จะทำโรงซึ่งศาสนาให้เข้มแข็งคู่กับสถาบันสังคมไทยสืบไปโดยท่านพระราชยัตยากรได้ปรารภกับคณะศิษยานุศิษย์ทั้งเป็นพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ศาลาแห่งนี้จึงได้เกิดขึ้นโดยต้นครั้งแรกที่เป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างศาลาแห่งนี้โดยบริษัทเจริญรัตน์การทองคุณจิรวัฒน์วรรณศักดิ์นี้ท่านเข้ามาด้วยว่าท่านเป็นต้นทุนต้นบุญให้กับเราได้ภาคภูมิใจร่วมกันที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งคู่กับสังคมไทยซึ่งท่านทราบดีว่าวันนี้ศาสนาพุทธเราได้เจริญก้าวหน้าไปทั้งทั่วโลกนะครับอเมริกายุโรปเป็นที่ยอมรับว่าเป็นศาสนาที่ดีที่สุดของโลกนะครับวันนี้เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันในการที่จะทำบุญไว้ซึ่งศาสนาให้คู่กับประเทศไทยสืบไปและหลังจากนั้นก็มีผู้รับไม้ผ่านจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ก็คือท่านเจ้าอาวาสวัดอิสระท่านพระครูสิริภาวนาภิรมย์ได้ถือรับปณิธานของหลวงพ่อใหญ่ทำให้ศาลาแห่งนี้สำเร็จรุ่งร่วงด้วยดีด้วยความพร้อมเพรียงด้วยศรัทธาที่เกิดจากศิษย์รุ่นสู่รุ่นนะครับวันนี้เรามีทั้งคุณชัดทัศน์ศรีมงคลศรีคุณวัชราพรเมฆานุภักดิ์คุณนันทิพรคุณเศรษฐพงษ์วงศ์สวัสดิ์คุณภากาวันสามารถปิยะดีจุลคุณสมเกียรติที่ชัยคุณสุรณีคุณสมเกิดปาคุณอำนวยคุณพ่อดีคุณจำปาคุณแม่มดคุณพ่อคุณหาดีคุณแม่เกียวแม่หน่อยแม่อ้วนแม่รัตนะแล้วก็ทุกท่านนะครับวันนี้พวกเราได้ทำจนสำเร็จรุ่งด้วยดีเป็นว่าเป็นสมบัติให้กับดีขอให้ทุกคนได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุครับต่อไปท่านผู้ในการต้นก็จะได้ดำเนินการพิธีการทำเสร็จไปครับวันนี้เราก็ได้เห็นการแสดงการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายและว่าเป็นกิจกรรมที่งดงามที่สวยงามเป็นความภูมิใจแม้จะเด็กแต่เราก็มีความสุขนะครับในการไปเชิญท่านต่อและที่สำคัญครับวันนี้เรามีพระเถระผู้เถระมาจากเกือบทั่วทุกสารทิศครับทางภาคใต้และแต่ประจวบคีรีขันธ์พัทลุงเพชรบุรีนะครับทางภาคกลางสุพรรณบุรีกรุงเทพนครปฐมราชบุรีนะครับแล้วก็หลายๆจังหวัดครับภาคอีสานเรานะครับทุกจังหวัดภาคตะวันออกจันทบุรีชลบุรีนะครับซึ่งมีครูบาอาจารย์ที่ไปประพฤติปฏิบัติในแต่ละสารทิศซึ่งเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็กำลังแนวทางการประพฤติปฏิบัติธรรมไปเผยแผ่ทั่วทั้งประเทศนะครับทราบว่าตอนนี้เรามีลูกศิษย์ที่ไปที่อเมริกาส่วนหนึ่งครับท่านพระอาจารย์มหาทวีซึ่งวันนี้ก็รับว่าเป็นความภาคภูมิใจที่พวกเราได้มาทำบุญกับต้นน้ำต้นธรรมที่วัดเขตสุราษฎร์ครับกับไปเชิญท่านบอกต้นครับวันนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับขอโอกาส
ยนเชิญคุณฉัตรพัฒน์ศรีมงคลศิลป์ครับคุณแม่ฉัตรพัฒน์อยู่ไหมครับคุณนวล กลับมาแล้วก็ต้องขอไปครูบาอาจารย์และญาติโยมครับเชิญข้างหน้าเลยนะครับเพราะว่าท่านถือว่าเป็นประธานคณะศิษย์นะครับในสายคารวะเป็นศิษย์ที่ให้ความรักและเคารพนะครับในพระเดชพระคุณหลวงพ่อและอุปถัมภ์ค้ำชูและธรรมมิตรของเรามาโดยตลอดนะครับ ทุกท่านนะครับได้ตั้งจิตให้สงบนะครับแล้วก็น้อมเพื่อร่วมกันบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับในขณะที่แม่จักรพัฒน์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกับในลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณจิรวัฒน์พลังศักดิ์นะครับจากเจริญรัตน์กันทองได้จุดธูปเทียนที่ต้นโพพิธีเจริญพระพุทธมนต์กันเรียนเชิญครับครับสำหรับคุณจิรวัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เริ่มตั้งแต่การก่อสร้างศาลาแห่งนี้นะครับในลำดับแรกๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ได้
เว